สวัสดีครับเพื่อนในวันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครหน้าปั้นที่จะช่วยแบก ID ของเราให้ผ่านช่วงโหลดเกมได้แบบสบายๆโดยตัวละครทั้งหมดที่จะแนะนำในคลิปนี้จะเป็นตัวที่ใช้ได้ดีในการผ่านเนื้อเรื่องที่ความยากแบบปกติเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับมาเริ่มกันที่ตัวแรกน้องแว่นอาริเนสเป็นตัวซับพอร์ตที่น่าปั้นมากมีสกิลที่สามารถเพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้กับทั้งทีมได้สูงมากถึง 70% แถมยังเพิ่มอัตราคิให้อีก 30%พร้อมที่จะทำให้ตัวดาเมจสายกายภาพในทีมตบม้อนหัวทิ่มได้แบบง่ายๆบัฟที่ไล่ก็อยู่นานถึง6เทิร์นใช้ทีก็ปล่อยลืมได้เลยเป็นตัวซับพอร์ตที่ใช้ได้ดีตั้งแต่ต้นเกมไปจนถึงท้ายเกมสำหรับอานิเนสผมจัดให้อยู่ในเทียร์ SS ครับต้องปั้นดีสุดๆเลล่าตัวละคร4ดาวสายกายภาพมีสกิลโจมตีที่รุนแรงนอกจากควงค้อนคู่ใจกระโดดออกไปตีเป็นวงกว้างใช้เคลียร์กลุ่มศัตรูได้ง่ายจุดที่พิเศษกว่าตัวอื่นก็คือน้องสามารถสร้างแต้ม SP จากการโจมตีได้ยิ่งโจมตีโดนหลายตัวก็จะยิ่งสร้างแต้มกลับคืนมาให้เยอะผมให้เลล่าอยู่เทียร์ S ครับปั้นเลยใช้งานได้ดีมากันที่ตัวละครสายเวทกันบ้างเชล่าเป็นตัวละคร5ดาวโดยสกิลของเชล่าเนี่ยจะเป็นการปามีดไปด้านหน้า3ช่องทำให้ใช้งานได้ง่ายที่บวก0สกิลจะมีความรุนแรงปานกลางแต่ก็ชดเชยมาด้วยค่าพลังโจมตีของตัวละครที่มีสูงมากๆสูงเป็นอันดับต้นๆของตัวละครสายเวททั้งหมดสกิลมีความสามารถเสริมก็คือสามารถลบบัฟศัตรูได้แต่ความสามารถนี้เนี่ยช่วงต้นเกมอาจจะยังไม่ค่อยจำเป็นมากเท่าไหร่ผมให้เชียร่าอยู่เทียร์ A ครับปั้นได้ไม่ผิดหวังคลายตัวละคร4ดาวสายกายภาพเป็นตัวที่มี2ชุดและสกิลทั้ง2ชุดเนี่ยก็ค่อนข้างดีด้วยชุดแรกมีท่าโจมตีที่รุนแรงมีขอบเขตการโจมตีเป็นรูปตัว X เหมือนกับเลล่าคลายเป็นตัวเปิดไฟได้ดีโดยเฉพาะเวลาที่เจอกับศัตรูที่มีพลังป้องกันกายภาพสูงๆเพราะสกิลของคลายเนี่ยสามารถลดการกายภาพศัตรูได้มากถึง 50% คลายชุดนักเรียนมีสกิลผลักศัตรู2ตัวไปด้านหลังใช้รวบศัตรูให้เป็นกลุ่มได้ดีทำให้ตัวดาเมจของทีมเราโจมตีได้ง่ายขึ้นพร้อมสร้างแต้ม SP ให้ทีมได้เล็กน้อยและเนื่องจากทั้ง2ชุดเนี่ยมีหน้าที่ที่แตกต่างกันชัดเจนทำให้คลายเป็นตัวหนึ่งที่มีความยืดหยุ่นสูงปรับใช้ได้ตามสถานการณ์ผมให้คลายอยู่เทียร์ S ครับเกรตัวละคร5ดาวสายกายภาพสกิลเกรจะโจมตีศัตรูแบบหน้ากระดาน3ตัวซึ่งตอนใช้จริงเนี่ยอาจจะหวังผลให้โดนศัตรูหลายๆตัวได้ยากกว่าสกิลที่เป็นการโจมตีแบบแถวตอนลึกบ้างนะครับแต่สกิลของเกรเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์พิเศษอยู่ที่จะทำดาเมจต่อเนื่องเพิ่มเติมได้ค่อนข้างรุนแรงยิ่งศัตรูมีพลังโจมตีสูงเท่าไหร่ดาเมจส่วนนี้เนี่ยก็จะแรงขึ้นตามแต่ดาเมจเสริมตรงนี้เนี่ยจะมีผลเฉพาะกับศัตรูที่เป็นสายกายภาพเท่านั้นนะผมให้เกรอยู่เทียร์ A ครับวิกเกิลตัวละคร3ดาวสายกายภาพมี2ชุดแต่ชุดที่แนะนำเนี่ยจะเป็นชุดเริ่มต้นอันนี้ครับเป็นตัวละครที่มีค่าพลังโจมตีที่สูงมากสูงกว่าตัวละคร4ดาวทุกตัวในเกมแถมยังมีตัวคูณสกิลที่สูงสุดๆอีกทำให้เวลาวิกเกิลเนี่ยวิ่งเอาระเบิดไปแปะหน้าศัตรูเนี่ยแรงพอที่จะทำให้ศัตรูกลายเป็นฝุ่นได้ง่ายๆเลยเป็นตัวที่เหมาะกับการเล่นในช่วงแรกมากๆเลยครับข้อควรระวังก็คือวิกเกิลเป็นตัวที่มีเลือดน้อยทำให้บางฉากที่มีกับดักเนี่ยเราอย่าตั้งให้วิกเกิลเป็นหัวหน้าทีมนะไม่งั้นเวลาโดนกับดักก็จะขิดซะก่อนเทียร์ SS เลยครับสำหรับวิกเกิลเวลาน้องตายจากสกิลของตัวเองเนี่ยพอสู้จบน้องจะถูกชุบขึ้นมานะไม่ต้องวิ่งกลับไปชุบที่เมืองเจเดนตัวละคร4ดาวสายเวทเป็นตัวที่มี2ชุดแต่ชุดที่น่าใช้เนี่ยก็คือชุดนักเรียนครับมีตัวคูณสกิลที่สูงแต่เจเดนเนี่ยมีพลังโจมตีตั้งต้นที่ค่อนข้างต่ำทำให้ดาเมจเนี่ยอาจจะไม่ได้รุนแรงเท่าวิกเกิลนะครับแต่ก็ยังถือว่าใช้งานได้ดีโจมตีเป็นรูปบวกแบบสคริปต์ทำให้เราสามารถล้วงตัวดาเมจของทีมศัตรูได้ผมให้เจเดนอยู่เทียร์ S ครับซาเม่ตัวละคร4ดาวสายเวทมี2ชุดและสกิลทั้ง2ชุดเนี่ยก็ค่อนข้างดีด้วยชุดนักเรียนมีสกิลซัพพอร์ตทีมสามารถเพิ่มพลังโจมตีทั้งกายภาพและเวทมนต์ให้กับทีมได้ 50% ทำให้ซาเม่เนี่ยสามารถใช้ได้กับทุกทีมและไปได้กับทุกคนและบัฟในเกมนี้เนี่ยเราสามารถสแต็กกันได้ครับความหมายก็คือเราสามารถใช้ทั้งอาริเนสและซาเม่บัฟพร้อมกันได้เธอสามารถฮีลได้นิดหน่อยด้วยนะแล้วก็ระวังนะครับบัฟของซาเม่เนี่ยจะอยู่แค่เทิร์นเดียวนะอีก1ชุดมีสกิลโจมตีที่รุนแรงขอบเขตกว้างพอประมาณสามารถลดพลังป้องกันของศัตรูได้ 50% ใช้ได้ดีเวลาที่เจอศัตรูที่มีพลังป้องกันเวทสูงผมให้ซาเม่เนี่ยอยู่เทียร์ SS ครับเนื่องจากตัวบัฟของตัวดาเมจสายเวทเนี่ยในช่วงต้นเกมจะมีแค่ซาเม่เพียงตัวเดียวครับรูตัวละคร5ดาวสายกายภาพสกิล
จะเป็นการผลักศัตรูไปด้านหลัง3ช่องพร้อมสร้างความเสียหายจากเลือดศัตรูใช้ SP ต่ำแต่ข้อดีจริงๆของลูเนี่ยก็คือหลังจากที่เราผลักศัตรูเสร็จลูจะได้รับพิเศษครับทำให้มีโอกาสหลบการโจมตีได้มากถึง 75% ทำให้ในบางด่านเนี่ยที่เราไม่สามารถตบมอนตายได้ในเทิร์นแรกและเราจำเป็นต้องรับการโจมตีจากศัตรูเราสามารถใช้ลูเนี่ยไปรับการโจมตีแทนได้ครับถ้าดวงไม่ดีหลบไม่ได้เราก็แค่กดรีไทร์สู้ใหม่แค่นั้นเองจุดนี้คือจุดที่เด่นที่สุดที่จะช่วยแบกเราให้ผ่านด่านยากๆบางด่านหรือเวลาที่เราเจอบอสที่อึดๆได้ผมให้ลูอยู่เทียร์ A ครับเรียทิสตัวละคร5ดาวสายกายภาพมีค่าพลังโจมตีที่สูงใช้เคลียร์มอนกลุ่มได้ดีและมีขอบเขตการโจมตีที่กว้างมากถึง9ช่องถ้าศัตรูไม่ตายจากการโจมตีศัตรูก็จะติดไฟไหม้สร้างดาเมจต่อเนื่องที่แรงกว่าการโจมตีปกติซะอีกและถึงแม้เรียทิสเนี่ยจะใช้แต้ม SP ที่สูงมากแต่ดาเมจที่ทำได้ก็จัดว่าคุ้มค่ากับแต้มสกิลมากเป็นหนึ่งในตัวที่เก่งมากในคอนเทนต์ PVE ถึงแม้จะมีแค่บวก0ก็ตามผมให้เรียทิสเนี่ยอยู่เทียร์ S ครับจบครบทั้งหมด10ตัวแล้วนะครับทุกๆตัวที่มีแนะนำในคลิปนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ดีในช่วงต้นเกมส่วนเทียร์ความน่าใช้งานของแต่ละตัวในคลิปนี้ก็ไม่ได้ต่างกันมากนักนะครับเพื่อนๆก็เลือกใช้ตัวดาเมจที่เราชอบได้เลยหรือจะใช้ปนๆไปกับตัวที่เราเปิดกาชาได้มาก็ได้มาปิดท้ายกันที่วิธีการจัดทีมในช่วงต้นเกมผมจะไม่ขอลงรายละเอียดมากนะครับแต่สิ่งที่เราต้องคำนึงถึงเวลาการจัดทีมเนี่ยก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าตัวดาเมจที่เราเลือกเนี่ยมันคือสายอะไรอย่างทีมแรกเนี่ยตัวดาเมจทั้ง2ตัวคือสายกายภาพเราก็ใช้อารีเนสที่เป็นซับสายกายภาพเข้ามาเสริมทีมส่วนทีมที่2ตัวดาเมจเนี่ยก็คือเชล่ากับเจเดนซึ่งทั้งคู่เนี่ยเป็นสายเวทก็ให้เราเลือกใช้ซาเม่มาแทนเพราะถ้าใช้อารีเนสแล้วเราจะได้ผลแค่เพิ่มคีย์เรทเพียงอย่างเดียวเท่านั้นส่วนอีก2ตัวละครที่เหลือเราจะใช้ตัวอะไรเข้ามาเสริมทีมก็ได้ครับจะเป็นตัวดาเมจเพิ่มหรือตัวผลักก็ขึ้นอยู่กับด่านที่เราเจอในโหมดเนื้อเรื่องแต้ม SP ที่เอาไว้ใช้สกิลในเทิร์นแรกจะมีให้เยอะกว่าในโหมดอื่นก็เลยทำให้รูปแบบการต่อสู้เนี่ยเราจะเน้นไปที่การทำให้ฝั่งศัตรูตายเยอะที่สุดในเทิร์นแรกครับเพื่อลดความเสียหายที่เราจะได้รับจากศัตรูเพราะช่วงแรกเนี่ยเราจะยังไม่ค่อยมีของป้องกันทำให้โดนไม่กี่ทีตัวเราก็ขิดแล้วนะครับและนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้สำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ